สวัสดีค่ะเพื่อนกับพี่เชื่อวันนี้พี่จะมาสอนเควสมาแมวนะคะลุยพี่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะแค่ story เดี๋ยวขออภัยถ้ามีเสียงรบกวนเดี๋ยวจะพยายามพูดดังๆพี่ทำได้51เลยนะคะก็คืออย่างแรกนะคะก็คือจะต้องถ้าเราไปที่สวนสาธารณะแล้วก็เรียกซิมไปด้วยนะคะแล้วก็กดไปที่น้องหมานะคะให้คนชราเท่านั้นเนาะต่อมาก็กดน้องหมาอีกครั้งหนึ่งนะคะจะสกิปเลยแล้วก็กดน้องใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้สคริปต์นะคะแล้วก็กดน้องใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้สคริปต์ค่ะแล้วก็ให้กดน้องใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้สคริปต์ต่อมากดเก้าอี้ในสวนสาธารณะเท่านั้นนะคะกดไปที่อะไรสักอย่างอะที่มันจะมีฝั่งขวานะคะจะมีเขียนว่า1,270นะแล้วก็กดน้องใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะกดอุ้มน้องหมานั่นเองแล้วก็กลับมาที่บ้านนะคะแล้วก็ให้กดเข้าไปที่ตัวเนี่ยสมมติว่าคนแก่คนชรากดเข้าไปที่ตัวเองแล้วมันก็จะมีฝั่งขวาที่มันจะมีรูปเห็นดูแต่ว่ามันก็อยู่ในนั้นนั่นแหละถูกนั่นแหละมันจะมีรูปยิ้มนั่นแหละค่ะที่มันเป็นเลข7นั่นแหละต่อมาก็กดไปที่คอมพิวเตอร์นะคะกดกดที่คอมพิวเตอร์ให้ดูกดอะไรขึ้นรอสักครู่นะคะนะคะรอสักครู่ขออภัยนะคะมันกับพริบโอ้ยแบบเพื่อนโอเคค่ะต่อมาค่ะก็กดที่คอมใช่ไหมซึ่งคอมบ้านหลังนี้มีไหมเนี่ยโอ้ยหยุดแล้วกดไปที่คอมเลยนะคะแล้วก็มันจะมีขึ้น1,531นะก็กดไปที่นั้นแล้วก็2ก็คือกดซื้อจานอาหารข้าวนี่เองจานหมานั่นเองนะคะต่อมาก็ให้เรามาทำต่อไปกันเลยนะคะต่อไปก็ให้กดที่ตู้เย็นเนาะกดที่ตู้เย็นเดี๋ยวไปดูช่องอื่นก่อนก็ได้นะคะว่าเขาทำยังไงเนาะกดที่ตู้เย็นกดตัวนี้ค่ะค่ะต่อมานะคะก็กดที่เพิ่มนะคะกดที่จานข้าวหมาเลยสคิปเลยค่ะต่อมานะคะก็กดที่ชั้นหนังสือค่ะนี่กดตัวนี่นะคะต่อมานะคะกดที่โทรศัพท์กดที่ศัพท์นะคะโทรศัพท์อยู่ไหนแบบนะคะคือถ้าคนไหนล็อกเพจน้องหมาน้องแมวมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเควสขึ้นมาให้นะคะก็จะเป็น7 วันเนาะแบบนะคะหาโทรศัพท์ก่อนนี่ไงเจอแล้วกดเข้าไปที่โทรศัพท์นะคะกดตัวแบบนี่นะคะยุ่งกับถ้าสคิปเลยค่ะถ้าพี่ขอไปปากพัดลมก่อนยุ่งกับโอเคต่อมานะคะก็กดไปที่โทรศัพท์อีกแล้วกดแล้วก็กดตัวนี้นะคะโอเคถ้าสคิปเลยต่อมานะคะกดให้เรากดอุ้มน้องหมาให้คนเช่าคนชรานะคะกดอุ้มน้องหมาล่ะไหนล่ะน้องหมาเลยนะคะต่อมานะคะให้อุ้มน้องหมากดที่โซฟาเนาะโซฟาแล้วไม่โซฟายาวแบบนี้นะคะใช้สคริปต์เลยต่อมาก็คุยกับเอเลี่ยนซึ่งเดี๋ยวต้องให้เขาวางอันนี้ลงไปก่อนนะคะเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวเนาะไม่มีคนไหนจะช่วยเนาะเอเลี่ยนอยู่ไหนเลยเนี่ยกดคุยกับเอเลี่ยนกดตัวนี่นะคะต่อมาก็กดที่กระบาดนี่เลยกดไม่ได้หรอโอ้ยเอาอีนะฉันจะยกใครเป็นลูกเธอดียกมีนาก็แล้วกัน
มีนาเป็นลูกเธอแทนเนาะมีนาก็กดไม่ได้เหรออะไรกันมีนากดแค่กดกระบาดมีนากดไม่ได้ก็ต้องให้คนแก่คนชรากดกด ABC ก่อนหรือเปล่าโอ้ยกดไม่นะคะก็คือกดอุ้มน้องหมาก่อนเข้าใจไหมแล้วน้องหมาล่ะไหนแป๊บหมาล่ะกดอุ้มน้องหมาก่อนนะคะคืออย่างแรกก็ต้องกดอุ้มน้องหมาก่อนแล้วมากดกระบาด นั่นไงก็ต่อมาให้กดที่เก้าอี้เหรอไงนี่นะคะไม่มีเหรอกลับไปบ้านเลยมีนาปล่อยทำไมกดน้องหมานะคะโอเคแล้วว่ากดที่เก้าอี้เลยกดตัวนี้ตัวนี้แหละไม่ใช่ผิดกดตัวนี้นะคะต่อมานะคะกดที่น้องแมวนี่อุ้มหรือเปล่าไม่ใช่อุ้มหรอต่อมานะคะก็กดที่ A B C ไม่ใช่กดที่เอเรียนพี่พูด A B C พี่เล่นไหมครับเกินไปต่อมานะคะก็กดไปที่ร้านขายสุนัขที่เมืองที่เรียกว่าเมืองสีเขียวเลยมาแล้วใช่ไหมคะก็กดเข้าไปที่ร้านขายน้องหมาเลยนี่นะคะเราก็จะได้น้องหมากับน้องแมวแล้วซึ่งเราจะเลี้ยงอะไรก็ได้พี่เลี้ยงน้องแมวเนาะกดซื้อน้องแมวให้กับทอมต่อมานะคะก็ไปที่บ้านของทอมเลยต้องมาบ้านคนที่เลี้ยงคนที่ซื้อแมวเท่านั้นนะคะแล้วก็กดคุยกับ MVC ไม่ใช่ A C เลยค่ะไม่ค่ะเราคุยกับเอเลียนนั่นไงเอเลียนก็คุยกับเอเลียนนะคะกดตัวนี่เลยมาสกิปเลยค่ะนี่นะคะก็เสร็จแล้วคือง่ายเลยคือถ้าเราทำทันนะคะเราจะได้ชุดน้องหมาด้วยนะเป็นน้องหมาน้องแมวโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ